อ้เหี้ยมึงให้กูถ่ายอะไรวะเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาครับเหลือคนเดียวครับเอาช่างม้วนให้ดูสักท่าดิเอาใหม่สิม้วนหลังใหม่อีกสักรอบสิฮะนี่